ครับวันนี้คลิปนี้จะเป็นการทำเครื่องพ่นลวดพลาสติกนะครับมาลองดูกันครับว่าผมจะทำยังไง
ใช้ตัวนี้ครับเตาผมคลิปหน้าผมจะทำยังไงเดี๋ยวไปติดตามนะครับ Blah, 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 blah.